ดูตัวอย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่าจงพิจารณาว่าอนุกรมสลับอันนี้นะครับเป็นอนุกรมที่ลู่เข้าหรือว่าลู่ออกนะครับก่อนอื่นนะครับการที่มันจะลู่เข้าได้ก็คือว่าพจน์ถัดไปนะครับจะต้องมีขนาดเล็กลงนะครับดังนั้นผมก็ตั้งชื่อก่อนนะครับให้ an เท่ากับ1ส่วน n นะฮะเพราะฉะนั้นan นะครับเท่ากับ1ส่วน n ซึ่ง1ส่วน n เนี่ยนะครับจะมีค่ามากกว่า1ส่วนด้วย n บวก1แน่ๆนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นพจน์ถัดไปนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่า an จะมากกว่า an บวก1แน่นอนนะครับเงื่อนไขแรกจบไปแล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับก็คือลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับก็คือเป็นลิมิตของ1ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับ0นะครับดังนั้นตอนนี้เราได้แล้วครับว่าขนาดของพจน์ถัดไปเนี่ยนะครับจะมีขนาดเล็กลงเสมอนะครับแล้วก็ลิมิตของ an มีค่าเท่ากับ0นะครับดังนั้นไอ้เจ้าอนุกรมสลับตัวตรงนี้ก็จะลู่เข้านะครับถัดมานะครับให้พิจารณาว่าอนุกรมสลับที่ให้มานี้นะครับลู่เข้าหรือลู่ออกนะฮะก่อนอื่นนะครับเราก็มาดู an ก่อนนะครับ an ของเราก็คือเป็น 3n ส่วนด้วย 4n ลบ1นะครับเราก็มาหาลิมิตของ an ตรงนี้นะครับก็ลิมิตของ an นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็คือเป็นลิมิตของ 3n ส่วนด้วย 4n ลบ1นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ผมก็คูณทั้งเศษและส่วนนะครับด้วย1ส่วน n ก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ3ส่วนด้วย4ลบกับ1ส่วน n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน4ลบกับ0ซึ่งก็คือ3ส่วน4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ว่าลิมิตของ an เนี่ยนะครับมันไม่เท่ากับ0เราก็เลยสรุปได้ครับว่าอนุกรมสลับตัวตรงนี้นะครับก็คือลู่ออกทันทีนะครับถัดมานะครับให้พิจารณาว่าอนุกรมสลับตัวตรงนี้นะครับเป็นอนุกรมที่ลู่เข้าหรือลู่ออกนะฮะก็ผมก็ให้ an นะครับเท่ากับ n กำลัง2ส่วนด้วย n กำลัง3บวก1นะครับผมก็ทำการเช็คลิมิตก่อนนะครับหาลิมิตของ an นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็เป็นลิมิตของ n กำลัง2ส่วนด้วย n กำลัง3บวก1นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็ทำการคูณทั้งเศษและส่วนนะครับด้วย1ส่วน n กำลัง3ก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ1ส่วน n ส่วนด้วย1บวกกับ1ส่วนด้วย n กำลัง3เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ0ส่วนด้วย1บวกกับ0ซึ่งก็คือ0นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็คครับว่าไอ้เจ้าลำดับ an ตรงนี้มันเป็นลำดับแบบกำลังลดลงหรือเปล่านะครับผมก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับเนื่องจากว่า an ตรงนี้มันมีรูปร่างค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับผมก็เลยสร้างฟังก์ชัน f ขึ้นมาครับให้ fx เนี่ยเท่ากับ x กำลัง2ส่วนด้วย x กำลัง3บวก1นะครับก็ทำการหาอนุพันธ์อันดับที่1นะครับก็ดิฟครับล่างดิฟบนนะครับได้ 2x แล้วก็ลบกับบนดิฟล่างนะครับได้ 3x กำลัง2ส่วนด้วยล่างกำลัง2นะครับก็ทำการจัดรูปนะครับตรงนี้ก็คูณเข้าไปนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น2x กำลัง4นะครับแล้วก็ลบกับ 3x กำลัง4ก็เหลือกลายเป็นลบ x กำลัง4นะครับแล้วก็บวกกับ 2x ส่วนด้วย x กำลัง3บวก1ทั้งหมดกำลัง2นะครับก็ทำการแยกตัวประกอบนิดนึงนะครับก็จะได้ว่าเป็น x คูณอยู่กับ2ลบ x กำลัง3นะครับหารด้วย x กำลัง3บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับก็สรุปได้ครับว่าเพราะฉะนั้น f prime x นะครับจะน้อยกว่า0เมื่อ2ลบ x กำลัง3นะครับมันจะน้อยกว่า0นะครับคือตอนนี้เนื่องจากว่าเราสนใจลำดับเนาะลำดับก็คือเป็นตัวเลข1 2 3 4 5เราสนใจเฉพาะตัวเลขที่มันเป็นด้านบวกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัว x ตัวตรงนี้นะครับก็คือเราสนใจเราให้มันเป็นบวกแน่ๆแล้วนะครับดังนั้นการที่มันจะเป็นบวกหรือลบได้มันก็เลยขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าก้อนนี้ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะไอ้ตัวส่วนตรงนี้ก็เป็นยกกำลัง2กันแล้วนะครับก็คือยังไงก็ไม่ติดลบนะครับดังนั้นผมก็เลยได้ว่าf prime x เนี่ยนะครับจะน้อยกว่า0เมื่อ2ลบ x กำลัง3น้อยกว่า0นะครับหรือก็คือว่า
x เนี่ยนะฮะจะมากกว่ารากที่3ของ2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยได้ว่า an นะครับเป็นลำดับที่ลดลงเมื่อ n เนี่ยนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ2นะครับทีนี้เรายังขาดตัวแรกไปอีกนิดนึงนะครับเราก็เลยทำการหา a1 กับ a2 นะครับซึ่ง a1 ก็จะเท่ากับ1 ส่วน 2นั่นเองนะครับก็คือแทนค่าลงไปในฟังก์ชัน f ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ a2 นะครับก็จะเท่ากับ4ส่วนด้วย9นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าลำดับอันนี้ก็ลดลงตั้งแต่ a1 a2 ลดลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า an เนี่ยนะครับเป็นลำดับที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เราก็เลยได้ว่าไอ้เจ้าอนุกรมสลับตัวตรงนี้นะครับลู่เข้าตัวอย่างอันนี้นะครับให้ประมาณค่าของอนุกรมตัวนี้นะครับซึ่งเป็นอนุกรมสลับโดยที่ให้ค่าประมาณเนี่ยนะครับมีความถูกต้องจนถึงทศนิยมตำแหน่งที่3นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราควรที่จะประมาณค่าให้ n เป็นเท่าไหร่นะฮะก่อนอื่นนะครับเราต้องแสดงก่อนครับว่าไอ้เจ้าอนุกรมตัวนี้นะครับมันลู่เข้าถ้ามันลู่เข้าเราถึงมาประมาณค่ากันนะครับถ้ามันลู่ออกเราก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาประมาณค่านะครับก็เริ่มต้นนะครับเราต้องแสดงว่าลำดับ an นะครับเป็นลำดับที่ลดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้ an นะครับเท่ากับ1ส่วนด้วย n factorial นะครับซึ่ง an เนี่ยนะครับเท่ากับ1ส่วนด้วย n factorial นะครับซึ่งจะมากกว่าหรือเท่ากับ1ส่วนด้วย n บวก1 factorial นั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเป็น an บวก1นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่า an เนี่ยนะครับมันจะมากกว่าหรือเท่ากับ an บวก1นะครับทุก n ที่เป็นจำนวนนับเลยนะครับอันนี้อันแรกนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราก็มาหาต่อครับว่าลิมิตของ an เนี่ยนะฮะมันเข้าใกล้สู่0นะครับก็ทีนี้ครับไอ้เจ้า an ของเราเนี่ยนะครับมันเป็น1ส่วนด้วย n factorial นะครับซึ่งการจะกระจาย n fact ออกมาให้อยู่ในรูปของยกกำลังเนี่ยนะครับมันค่อนข้างลำบากนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเปรียบเทียบแทนนะครับก็1ส่วนด้วย n fact เนี่ยนะฮะมันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน n แน่ๆนะครับเพราะว่า n ตัวตรงนี้นะครับมีค่าน้อยกว่า n fact แน่ๆนะครับดังนั้นหารด้วยตัวเลขที่น้อยกว่านะครับดังนั้นค่าของมันก็เลยต้องมีค่ามากกว่านะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตรงนี้นะครับก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ0แน่ๆนะครับแต่เนื่องจากว่าลิมิตของ0นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับ0ซึ่งเท่ากับลิมิตของ1ส่วน n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity จาก Split theorem นะครับทำให้เราได้ว่าลิมิตของไอ้เจ้าตัวตรงกลางนะครับของสมการเนี่ยนะฮะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็ต้องมีค่าเท่ากับ0ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจากเงื่อนไขทั้ง2นะครับทำให้เราได้ว่าไอ้เจ้าอนุกรมสลับนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะลู่เข้านั่นเองนะครับทีนี้ครับเราก็จะมาประมาณค่ากันนะครับทีนี้เราต้องการค่าประมาณให้มีความถูกต้องของทศนิยม3ตำแหน่งนะครับก็คือว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือเป็น absolute ของ s ลบกับ sn นะครับจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.0005 นั่นเองนะครับแต่ว่าจากเจ้าทฤษฎีเนี่ยนะฮะเรารู้ว่าabsolute ของ s ลบ sn เนี่ยนะฮะมันจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ an บวก1นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถหาได้ว่า an บวก1ตรงนี้นะครับเป็นพจน์ตรงไหนและพจน์ตรงนี้มันต้องน้อยกว่า 0.0005 ด้วยนะครับคือถ้าเราได้เงื่อนไขตัวนี้มานะครับเราก็จะได้สมการตัวนี้มานั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาพิจารณาไอ้เจ้าเงื่อนไขตัวตรงนี้กันนะครับก็ให้ an บวก1นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.0005 นะฮะซึ่ง an บวก1อันนี้นะครับก็คือ1ส่วนด้วย n บวก1 factorial นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.0005 นะครับทีนี้เราก็ทำการคูณไขว้ย้ายข้างให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะได้ว่า n บวก1 factorial นะครับจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 2,000 นั่นเองนะครับหรือถ้าเราลองไล่คิดคำนวณดูนะครับเราก็จะได้ว่า
n เนี่ยนะครับจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ6นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือก n ที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ6นะครับเราก็จะได้ค่าประมาณซึ่งคือเป็น Sn นะครับที่มีความคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่เกิน 0.0005 นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราลองแทนค่าเข้าไปนะครับ S6 เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ summation นะครับเมื่อ n ตั้งแต่1จนถึง6ของลบ1ยกกำลัง n ส่วนด้วยn fact นะครับซึ่งก็จะมีค่าเป็น 0.368056 นั่นเองนะครับ